างนะเมื่อกี้ใช่ไหมครับตัวนี้ครับที่สั่งมา K7 ที่ใช้ หมายถึงอะไรครับ ใช้กี่ X ครับเอ่อมันเป็น K4000นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอดูสเปคก่อนจะได้ไม่ใช้สล็อตเดี๋ยวผมลงตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ไม่ใช่ว่า16ใช่ไหมครับน่าจะปิดแต่แถวนี้ครับเดี๋ยวมาดูสปีดไลเซอร์ตัวนี้ก่อนฝั่งนี้มันเป็น8นะครับถ้า16มันติดตรงนี้ครับปิดตรงนั้นตอนนี้ก็ติดอยู่ประมาณนี้
การ์ดมันใหญ่ครับ มันต้อง อ๋อ ประคองหลายจุดเนี่ย